อยู่ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงมากเกิดจากมนุษย์ทำลายสภาพแวดล้อมให้มันเช็คอุณหภูมิโลกสูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงน้ำเยอะขึ้นนี่ไม่ใช่บนดอยนะบนพื้นราบ